นก็ยังตกไม่หยุดนะครับตอนนี้แล้วก็ตามรีโวไว้นะครับข้างหลังก็ตามมาแล้วครับเรื่อยๆครับโอเคตามรีโวไว้ครับตามนู้นคันแรกด้วยกันขนาดนี้นี่ก็สายเดิมนะฮะ EP ที่แล้วนะครับผม EP ที่ผ่านมาก็สายนี้นะครับหลังสายนี้เยอะนะฮะอยู่กระชักถนนครับโอ้ครับเรื่องท้ายครับสภาพดูครับสภาพถนนครับตอนนี้เละไปหมดแล้วครับตอนนี้ดูทางก่อนนะฮะ
ตอนนี้ครับนี่เนื่องจาก2-3 วันนี้ฝนตกไม่หยุดนะครับสภาพถนนก็ประมาณนี้ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับให้ชมกันบ่อยๆครับดูครับจังหวะนี้โยกไปทีนึงครับโยกไปทีนึงครับ2,300ตามมาติดๆนะครับโอ้โหดูครับจังหวะนี้โยกครับโดนเป็นนิดนึงโว้ดำคันสุดท้ายนะฮะอันนี้ไทเกอร์ปิดท้ายเลยสังเกตดูช่วงหน้านะครับติดกันเลยโอเคจอดซ่อมทางกันนะฮะจอดเคลียร์ถนนก่อนนะฮะจะได้ไปแบบง่ายๆทีเดียวไม่ได้ติดได้ซ่อมถนนกันนะ
เคลียร์ถนนแป๊บหนึ่งนะฮะ